กับงานเท่ากับกระตุ้นเราก็อย่ามาจากเลยคนดูมากแกได้เรียนอาจารย์แกไหมเดี๋ยวเราจะโดนตีแล้วแหละมึงจะตายนะก็จะไม่เจอเลยรอขอบไปหน่อยAre you going to buy?